ไม่ไปนกไม่เล่นของเล่นเหรอพี่สายฟ้าน้องพูดอะไรดูไม่ได้อะค่ะกลับบ้านน่ะให้ใครกลับบ้าน กลับบ้าน ยูจะกลับบ้านเหรอครับ กลับบ้านก่อน ยูกลับบ้านก่อนเหรอยูไม่อยู่บ้านยายแล้วเหรอพี่สายฟ้าทำอะไร กลับบ้านมาร ถต้นไม้ไหนหมามีไม่เห็นเลยรถต้นไม้ ไปแล้ว นกไปแล้วเหรอ กลับบ้านแล้ว อ๋อนกกลับบ้านแล้วอะค่ะ ยายกินข้าวยายไอ้ขับข้าวข้าว ใครจะกินข้าวคะ เดี๋ยวไม่กินข้าว ไม่กินข้าวเหรอ เรียบก็ แต่ยูว่ายูล้างก้นก่อนไหมอะล้างก้นไหมครับยูครับ ไม่ล้างเหรอครับ แล้วยูอื้อเสร็จยัง จะเอาไปแล้วจะเอาติมไอติม โอ้ขอบคุณครับอ๋อขอบคุณครับยูครับ ก็ตักไก่ตักเสร็จ อ๋อครับ ยายจะล้างมือไหมไม่ล้าง ยูเร็ว ล้างมือไหมไม่ล้างไม่ล้างเหม็นนะเหม็นครับเหม็นไม่ล้างสกปรกไม่ล้างไม่ล้างได้ไงสกปรกดูเลยทำมันเองก่อนทำอะไรก่อนโอ้ยเหม็นจริงๆด้วยเหม็นนะแม่เอาเกมไหม ขอบคุณครับ แม่นี่ไม่เคยไม่เคยไม่เคย ยูทำอะไรครับ ลูกชาย ฮะ กบพี่ใช่โดนแล้วแม่ยายฉีดแล้วยายฉีดแล้วมาอะไรหนูโดนแล้วไปล้างก่อนลูกล้างแล้วค่อยมาเล่นไอ้ตรงพื้นเนี้ยมันลื่นนะระวังเวลาโดนน้ำแล้วลื่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดต๊อกนึกก๊อกนึกก๊อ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 กนึกก๊อกก๊อกเชื่อ ไปล้างอื้อไหมยู ก๊อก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 ไม่เอาไม่เล่นแบบนั้นเดี๋ยวโดนตาไอ้ใจเยอะเลยเยอะแบบนั้นต้องไปล้าง ไปเลยยู ไปล้างเลยค่ะล้างวันนี้ไปด้วยวันนี้ไปอาบน้ำด้วยกัน เดี๋ยวกลับมาเล่นรีบล้างแล้วรีบกลับมาเล่นครับ มันจะมืดเร็วรีบอาบเร็วเอาไปด้วยไปเล่นให้เสร็จแล้วเมื่อไหร่จะเล่นเสร็จ จะไปล้างเลยแล้วนะไปล้างเองนะจะไปล้างแล้วไม่ไปล้างแล้วใช่ไหมไปล้างด้วยไปล้างด้วยไม่ใส่น้ำด้วยไม่ใส่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย จะอันนั้นก่อนไม่แดงไม่ใส่
ป้าเอง ไปหยิบมาเร็ว นี่ไม่ใช่ป้าเอง ๆมา เอา ดูล้างเองนะ